สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะกล่าวถึงน้ำทะเลเทียมครับน้ำทะเลเทียมทำขึ้นเพื่อเลียนแบบน้ำทะเลตามธรรมชาติมีการเติมสารอาหารเพื่อให้ใกล้เคียงกับน้ำทะเลธรรมชาติมากที่สุดเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์ทะเลได้หลายชนิดเปิดโอกาสผู้ที่นิยมเลี้ยงปลาสวยงามเป็นงานอดิเรกได้เลี้ยงปลาทะเลที่มีรูปร่างสีสันสะดุดตาน้ำทะเลเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ต้องจัดการอย่างดีที่สุดเพื่อให้ปลามีความแข็งแรงสมบูรณ์และสวยงามสวัสดีครับผมชื่อนายสราวุฒิบุญพันธ์ภาครและนายนนทวัฒน์แห่งมานะครับเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรสาขาวิชาการประมงครับวันนี้จะมาผสมน้ำทะเลเทียมครับก็จะมีส่วนประกอบดังนี้ครับ1น้ำครับ2เกลือแกงครับ3แมกนีเซียมคลอไรด์ครับ4แมกนีเซียมซัลเฟตครับ5แคลเซียมซัลเฟตครับ6โพแทสเซียมคลอไรด์ครับเมื่อได้ส่วนประกอบครบแล้วนะครับเราจะทำการผสมด้วยอัตราส่วนอย่างนี้ครับน้ำครับ964มิลลิลิตรครับแล้วก็เกลือแกง28กรัมนะครับ2ครับแมกนีเซียมคลอไรด์ครับ0.4 กรัม3ครับแมกนีเซียมซัลเฟตครับ0.2 กรัมแล้วก็แคลเซียมซัลเฟตครับ0.1 กรัมสุดท้ายครับโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ0.1 กรัมครับเมื่อเทส่วนประกอบครบแล้วนะครับเราก็ทำการคนให้ละลายจนหมดนะครับครับเมื่อได้ทำการผสมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำไปใส่ออกซิเจนนะครับไว้ประมาณ 3-7 วันครับก็จะได้ความเค็มประมาณ28 ppb ครับถึงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ในการใช้ประโยชน์นะครับก็จะใช้ในการเลี้ยงปลาสวยงามปะการังและสาหร่ายทะเลนะครับ